วันนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม กินอะไรหรือยัง มีอะไรเล่าให้เราฟังไหม มีอะไรที่อยากระบายออกมาหรือเปล่า เล่าให้เราฟังได้นะ เราคอยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ เราจะอยู่ตรงนี้แหละ คอยซัพพอร์ตเธอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสู้ๆนะครับ